ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ภายในเขตพุทธาวาสของวัดกุดีดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวัดกุดีดาวเนี่ยเป็นอีกวัดหนึ่งที่อาร์ตไม่เคยมาเลยนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักวัดกุดีดาวมาจากตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่เราเคยได้ยินกันเนี่ยแหละนะครับวัดกุดีดาวเนี่ยเป็นการสร้างในช่วงปลายของอยุธยาแล้วนะครับในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยมีพระดำริครับในการสร้างวัดเยอะมากๆเลยในรัชสมัยของพระองค์ครับวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในดำริการสร้างวัดในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเช่นเดียวกันครับต่อมานะครับในสมัย 2310 สมัยที่เราเสียกรุงนะครับวัดนี้ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็มีการบูรณะในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 ครับเดี๋ยวอาร์ตพาไปเดินรอบๆนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยอยู่ตรงไหนมีศาลหลวงปู่โสมจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ที่อาร์ตบอกว่าเป็นวัดที่ตัวองค์พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีดำริให้สร้างหรือบูรณะนะครับด้านข้างๆของวัดก็จะมีพระตำหนักที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไว้เป็นที่ประทับในการดูงานการปฏิสังขรณ์วัดเช่นเดียวกันถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนว่าวัดนี้มีผังวัดยังไงให้เราเดินไปตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูทีละจุดกันนะฮะทุกคนครับตัววัดกุดีดาวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีข้อมูลเชิงศิลปะอะไรละเอียดเท่าวัดอื่นๆที่อาร์ตไปกันเพราะว่าหาข้อมูลค่อนข้างยากนะครับวัดนี้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับเราจะมาเดินวัดกันทั้งทีเราก็ควรจะรู้ผังวัดกันก่อนนะครับวัดกุดีดาวถ้าเราผ่านจากด้านหน้าของวัดขับรถผ่านเนี่ยเราจะเห็นซุ้มประตูด้านหน้านะครับซึ่งจะเป็นซุ้มประตูแบบโค้งนะครับซึ่งจะเห็นได้ในวัดของอยุธยาตอนปลายนะครับแบบนี้ฝั่งนี้ไม่รู้จะเห็นไหมนะครับในกล้องอันนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูโค้งนะครับถัดจากซุ้มประตูหน้าวัดครับด้านหลังของอาร์ตก็จะเป็นโบสถ์นะครับซึ่งมีการบูรณะแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปดูในโบสถ์กันนะถัดจากโบสถ์จะเป็นเจดีย์ครับถัดจากตัวองค์เจดีย์ไปด้านหลังนู่นเลยนะครับก็จะเป็นพระวิหารหลวงครับซึ่งวัดนี้แปลกมากตรงที่พระวิหารหลวงเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าโบสถ์สุดๆไปเลยครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้านหลังด้านนู้นนะครับนอกเขตพุทธาวาสนอกกำแพงแก้วนะครับจะมีพระตำหนักที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยใช้เป็นที่ประทับตอนที่มีการปฏิสังขรณ์วัดนี้สมัยอยุธยาตอนปลายด้วยนั่นเองครับโอเคพอเรารู้ผังวัดของวัดกุดีดาวกันแล้วนะครับเดี๋ยวอาร์ตพาเดินตามผังวัดดีกว่าตั้งแต่หน้าวัดจนถึงท้ายวัดแล้วค่อยวนไปไหว้ปู่โสมครับที่เขาเชื่อว่าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เราไปทีละจุดกันฮะเอาละครับตอนนี้นะครับอาร์ตมาเริ่มเดินตั้งแต่หน้าวัดแล้วนะครับหน้าวัดเนี่ยเราก็จะเห็นตัวซุ้มโค้งเหมือนที่อาร์ตเล่าให้ฟังนะครับว่าจะมีซุ้มโค้ง2ประตูเลยนะครับอยู่ด้านหน้าของวัดเห็นปะจะมีซุ้มโค้งนะครับถัดจากนั้นครับก็จะเป็นตัวพระอุโบสถแล้วนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในตัวพระอุโบสถเนี่ยอยากจะมาเมาส์มอยกันนิดหนึ่งนะครับพระอุโบสถเนี่ยนะครับตอนที่เสียกรุงไปนะครับได้รับความเสียหายอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าในสมัยรัชกาลที่ 4หรือว่ารัชกาลที่ 5เนี่ยนะครับเราก็แป๊บนึงนะครับอาร์ตขอวางกล้องก่อนโอเคในสมัยรัชกาลที่ 4หรือว่ารัชกาลที่ 5เนี่ยเราก็มีการบูรณะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีกรมศิลปากรนะครับก่อนหน้ารัชกาลที่ 4หรือรัชกาลที่ 5เนี่ยถ้าเป็นการบูรณะครับเขาจะเป็นการสร้างวัดใหม่บนฐานเก่าแปลว่าเราจะไม่เห็นโครงสร้างฐานเก่าเท่าไหร่เลยครับแต่ว่าวัดกุดีดาวเนี่ยเป็นวัดแรกๆครับที่มีการบูรณะแบบรักษาของเดิมไว้ค่อนข้างจะ 100% หมายความว่าอันนี้ครับเป็นต้นแบบในการปฏิสังขรณ์วัดของกรมศิลปากรในเวลาต่อๆมาเลยครับว่าต้องสร้างให้เหมือนเดิมนะครับยังไงเดี๋ยวอาร์ตพาเดินเข้าไปดูในพระอุโบสถละกันครับเสาของพระอุโบสถภายในนะครับอาร์ตอ่านมามี8ต้นเข้าไปดูซิว่ายังมี8ต้นที่ตั้งตระหง่านอยู่ไหมภายในอุโบสถ
ไปอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูซุ้มโค้งใกล้ๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าพระอุโบสถกันฮะและตอนนี้นะครับอาร์ตเดินเข้ามาในส่วนของพระอุโบสถของวัดกุดีดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนจะเห็นว่ามีการบูรณะเสาสองทางนะครับสองแถวของพระอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูงใหญ่จริงๆแล้วก็มี8ต้นตามที่อาร์ตอ่านมาจริงๆด้วยนะครับการบูรณะครั้งนี้นะครับทำให้เราเห็นโครงสร้างของตัวพระอุโบสถได้เป็นอย่างดีครับถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีหลังคาอยู่แล้วครับด้านหน้าของอาร์ตเดี๋ยวอาร์ตจะแพนกล้องไปให้ดูนะครับก็จะเข้าใจว่าน่าจะเป็นฐานชุกชีที่เขาประดิษฐานพระองค์ใหญ่มากๆไว้นะครับพระอุโบสถก็มีประมาณนี้เดี๋ยวอาร์ตถ่ายรอบๆพระอุโบสถให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งครับก่อนที่เราจะ move ไปด้านหลังไปดูพระเจดีย์ประธานกันนั่นเองครับพระเจดีย์ประธานเนี่ยเมื่อสักครู่อาร์ตแอบไปเดินมาละรอบหนึ่งนะครับยอดของพระเจดีย์ที่หักลงมาครับยอดยังไม่ได้ไปไหนนะฮะก็อยู่ข้างๆงั้นเดี๋ยวเราวนรอบพระอุโบสถ1 รอบแล้วไปดูพระเจดีย์กันต่อฮะ ก่อนที่จะเดินออกไปจากพระอุโบสถครับอยากให้ทุกคนสังเกตหรือถ้าอาร์ตถ่ายแล้วมองไม่เห็นเนี่ยใครที่จะมาเที่ยวตามนะครับสังเกตที่ยอดของเสานะครับจะเป็นดอกบัวตูมด้วยอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่อาร์ตรู้สึกว่าผู้ปฏิสังขรณ์นะครับรักษาของเดิมไว้ค่อนข้างดีมากๆเลยฮะแล้วก็ตัวฐานชุกชีเรียกว่าฐานชุกชีไหมก็คือว่าตรงนี้ครับน่าจะมีพระพุทธรูปใหญ่ๆเลยครับเคยประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะฮะปัจจุบันก็อาจจะมีเศษพระพุทธรูปที่หลงเหลืออยู่จากสมัยอยุธยากองไว้อยู่ตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ใช่นักวิชาการเราไม่เห็นภาพหรอกนะครับที่อาร์ตแปลกใจก็คือว่าปกติเราจะเห็นแค่ฐานชุกชีใช่ปะแต่ที่นี่ครับมีหลุมลงไปเลยครับไม่รู้ว่าอันนี้คือไว้ทำอะไรครับหรือว่าเป็นฐานตั้งแต่ด้านล่างเลยก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะการที่ไม่มีหลังคาโบสถ์นะครับอาจจะเป็นข้อเสียที่ทำให้เราไม่ได้เห็นว่าหลังคาโบสถ์สมัยก่อนเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะแต่ว่าความจริงแล้วแอบมีข้อดีในความโชคร้ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าโบสถ์เนี่ยก็จะทะลุออกมาเห็นพระเจดีย์ส่วนกลางพอดีเลยนะครับก็อาจว่าทำให้พอเวลาเราเข้าไปไหว้โบสถ์เราก็จะเห็นพระเจดีย์เป็นฉากอยู่ข้างหลังครับก็สวยดีนะครับโอเคต่อมาอาจออกจากโบสถ์แล้วเดี๋ยวเราไปดูพระเจดีย์กันต่อดีกว่าฮะและด้านหลังของอาร์ตตรงนี้นะครับก็คือเจดีย์ประธานของวัดกุดีดาวนั่นเองครับเจดีย์ประธานนะครับก็จะมีลักษณะเป็นไม้เป็นเจดีย์
อิฐนะครับเป็นลักษณะแบบไม้ย่อมุม20นะครับวัดอื่นๆเราอาจจะเคยพูดกันว่าโอเคเป็นเจดีย์แบบย่อมุมไม้12อะไรแบบนี้ใช่ป่ะแต่ว่าที่นี่ครับเป็นย่อมุมไม้20ครับเป็นลักษณะแบบมอญนะครับแล้วก็ตามประวัติเนี่ยเขาเขียนว่าจะมีเจดีย์รายด้วยนะครับทั้งหมด8องค์แต่ว่าตัวเจดีย์รายเนี่ยปัจจุบันนะครับก็เราอาจจะเห็นแค่ฐานแล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้เห็นป่ะเราก็จะเห็นแค่ฐานแล้วครับทุกคนเจดีย์ประธานวัดเนี้ยไม่เห็นยอดแล้วทุกคนเห็นปะว่ายอดเนี่ยไม่มีแล้วครับแต่ว่ายอดไม่ได้หายไปไหนนะครับเพราะว่าตัวยอดเจดีย์เนี่ยหล่นอยู่ข้างๆตรงนี้นั่นเองครับอาจจะมองในกล้องไม่เห็นเดี๋ยวอาร์ตถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวอาร์ตซูมให้ดูกันนี่นะครับทุกคนจากผังวัดที่อาร์ตแจ้งไปตั้งแต่แรกนะครับด้านหน้าของอาร์ตก็คืออะไรคือพระอุโบสถที่เราเพิ่งเดินออกมาใช่ปะหลังจากนั้นครับเราจะเห็นตัวเจดีย์ประธานอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากเจดีย์ประธานไปก็จะเป็นส่วนของพระวิหารหลักของวัดหลังนี้ครับและที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านล่างคือส่วนยอดของพระเจดีย์ที่ถล่มลงมาเดี๋ยวอาร์ตเดินเข้าไปใกล้ๆครับอาร์ตไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นแค่ไหนนะครับแต่ว่าที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตตรงนี้ครับก็คือชิ้นส่วนของยอดเจดีย์ที่ถล่มลงมาสังเกตได้ว่าก็จะมีลวดลายที่ยังสวยงามอยู่เลยนะครับนอกเหนือจากตัวยอดของเจดีย์ที่ถล่มลงมาแล้วมีซากอยู่ด้านหลังของพวกเราแล้วนะครับเจดีย์รายอื่นๆครับปัจจุบันน่ะถึงแม้จะเหลือแค่ฐานครับแต่ว่าตัวองค์เจดีย์เองอะครับก็ไม่ได้หายไปไหนเช่นกันครับเรายังคงอันเนี้ยเป็นฐานเจดีย์รายถูกไหมเหลือเท่านี้นะครับเจดีย์รายบางองค์เหลือแค่ฐานแบบฐานเลยนะครับแต่ดูนี่ดิเรายังเห็นพวกซากเจดีย์รายอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งอยู่เต็มลานวัดเลยครับก็แปลว่าตอนที่วัดได้รับความเสียหายเนี่ยไม่ได้มีการขนย้ายอิฐออกไปไหนนะครับยังคงอยู่ในที่ปัจจุบันนะครับแล้วก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราค่อยไปหลังสุดแล้วกันนะครับที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตเนี่ยเป็นพระตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับที่ท่านเสด็จมาประทับตอนที่มีการปฏิสังขรณ์วัดบางหนังสือบางเล่มบอกว่าสร้างตอนวัดนี้นะครับสร้างตอนสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศบางวัดบอกว่าอาจจะเป็นการก่อสร้างเพิ่มบวกกับการปฏิสังขรณ์แปลว่าวัดนี้ในนัยยะหนึ่งนะครับก็อาจจะมีมาก่อนที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมาปฏิสังขรณ์ก็ได้นะฮะโอเคครับพอเราถัดจากตัวเจดีย์องค์ประธานใช่ไหมครับตามผังวัดที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ยเราก็จะเห็นตัวพระวิหารหลักอยู่ด้านหลังแต่ก่อนที่จะเดินเข้าวิหารครับอาร์ตอยากให้ทุกคนโฟกัสว่าที่เนี่ยมีความยูนิคนิดนึงก็คือว่าจะมีลานตรงกลางระหว่างตัวพระเจดีย์ครับแล้วก็ตัวพระวิหารก็คือลานตรงนี้ครับเขาเชื่อว่าลานตรงนี้น่าจะเป็นที่ประกอบพิธีกรรมหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อรองรับคนจำนวนมากแปลว่าฐานะของวัดกุดีดาวครับไม่น่าจะใช่วัดบ้านธรรมดาแล้วแหละขนาดมีที่ประทับของพระมหากษัตริย์มีวิหารขนาดใหญ่มากๆแล้วก็มีลานเดินอยู่บนลานอย่างเงี้ยครับมีลานเพื่อรองรับคนค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นวัดกุดีดาวเนี่ยน่าจะมีสภาพเป็นวัดหลวงนะครับในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับที่เราพูดกันว่าวัดหลวงเนี่ยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเขตเกาะเมืองอยุธยาครับก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตัววัดกุดีดาวเนี่ยตั้งอยู่บนเมืองเดิมนะครับเมืองเดิมก็คือเมืองอโยธยานะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก่อนที่เราจะมีอยุธยาเนี่ยเรามีอโยธยามาก่อนนะครับตัววัดกุดีดาวเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองเดิมนะครับก็อาจจะเป็นวัดหลวงก็ได้นะครับเพราะว่าอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าตัวพระบรมวงศานุวงศ์ครับนอกเหนือจากอยู่ในตัวพระบรมมหาราชวังของอยุธยาแล้วนะครับในย่านเนี้ยย่านที่มีวัดกุดีดาวครับย่านเมืองเดิมย่านอยุธยานะครับจะเป็นย่านของวังเล็กๆนะครับของพระบรมวงศานุวงศ์ครับดังนั้นวัดนี้ก็อาจจะมีความสำคัญในด้านเป็นวัดที่ประกอบพิธีกรรมของพระบรมวงศานุวงศ์ก็ได้ครับอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าอีเวนต์ตัวพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับก็เคยมาท
พิธีกรรมที่เรียกว่าธรรมราชาที่นี่เหมือนกันนะครับอ่านไม่ทราบนะว่าธรรมราชาเป็นพิธีกรรมอะไรแต่ว่าไปอ่านเจอมาก็น่าจะแปลว่าวัดนี้เนี่ยมีความสำคัญในด้านของการทำพิธีกรรมของฝั่งพระมหากษัตริย์นะครับโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัววิหารหลักกันนะครับอาร์ตกำลังจะเดินขึ้นไปบนวิหารนะครับแต่ว่าอยากจะถ่ายตรงนี้ให้ทุกคนดูกันก่อนครับว่าในสมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยเริ่มมีการสร้างพระวิหารแบบท้องเรือสำเภาก็คือเป็นพระวิหารท้องแอ่นวันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนครับว่ามีศิลปะแบบอยุธยาตอนปลายก็คือมีการแอ่นท้องเรือสำเภานั่นเองครับโอเคเรามาถึงหน้าพระวิหารและเดี๋ยวอาร์ตถ่ายหน้าพระวิหารให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวพระวิหารกันนะครับโอเคฮะทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตเดินขึ้นมาบนพระวิหารแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเดินเข้าพระวิหารกันอาร์ตอยากให้เห็นว่าพระวิหารหลังนี้ครับเป็นพระวิหารขนาดใหญ่เนาะทำให้ด้านหน้ามีมุกก่อนเดินเข้าไปในตัวพระวิหารด้วยนะครับมุกแบบนี้มีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับเราเดินไปในพระวิหารกันเมื่อกี้ที่เราไปพระอุโบสถเรานับเสาได้8ต้นใช่ปะที่นี่ครับนับได้14ต้นนะครับแปลว่าตัวขนาดเนี้ยน่าจะใหญ่กว่าตัวพระอุโบสถเดี๋ยวนับอีกทีหนึ่ง2 3 4 5 6 12ต้นเอาใหม่อีกที พระอุโบสถตรงนู้นเรานับได้8ต้นแต่ว่าตัวพระวิหารเนี่ยเรานับได้12ต้นนะครับแล้วก็ตัวพระวิหารนะฮะก็จะมีตัวเขาเจาะตัวหน้าต่างไว้ทั้งหมด1 2 3ข้างละ3 6หน้าต่างครับซึ่งหน้าต่างเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ฮะเห็นปะมีลักษณะเป็นกลีบบัวแบบนี้เรียกว่ากลีบบัวไหมไม่รู้นะครับแต่ว่าเรียกแบบนี้ละกันเพราะว่าถ้าใครไปสะพานป่าดินสอที่เขาให้เรือผ่านด้านใต้สะพานนะครับที่เป็นซุ้มให้เรือผ่านเขาเรียกว่าช่องกลีบบัวลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยครับก็คิดว่าน่าจะเรียกคล้ายๆกันเนาะนะครับมีพี่เขาใส่ชุดไทยถ่ายรูปอยู่ครับเดี๋ยวเราแอบรีบเดินผ่านเขาดีกว่าเนาะในระหว่างที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ครับพี่เขาแต่งชุดไทยสวยมากเลยแต่ว่าก็เลยไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวก็เลยเดินมาด้านหลังของพระวิหารก่อนครับเพื่อจะมาให้ทุกคนดูตัวมุกด้านหลังนะครับก็เลยเป็นเครื่องยืนยันครับว่าเขาจะมีมุกทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบที่อ่านมาจริงๆด้วยนะครับเสาเนี่ยไม่เหลือแล้วเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับที่บูรณะแล้วด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เราเห็นศิลปะว่าหัวเสาเป็นอย่างไรคือเสาต้นนี้นั่นเองนะครับหัวเสาก็เป็นเหมือนกลีบบัวแบบกลีบหงายนะครับสวยดีนะครับพระวิหารตรงนี้แหละนะครับที่เขาใช้ทำพิธีกรรมต่างๆกันตัวโบสถ์ให้พระสงฆ์ทำใช่ปะแต่พระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยก็จะมาใช้พระวิหารในการประกอบพิธีกรรมต่างๆกันฮะตอนนี้พี่ที่เขาถ่ายรูปใส่ชุดไทยเขาเดินออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าในพระวิหารเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับอยากให้มาดูตรงนี้ครับมีฐานชุกชีที่มีประดิษฐานพระพุทธรูปสมัยก่อนด้วยปัจจุบันเหลือแค่เหมือนแบบเศษหัวเข่าเศษไหล่อะไรแบบเนี้ยอ่านเจอว่าอาจจะมีเศษเสียรด้วยแต่เมื่อกี้วิ่งไปดูแล้วไม่มีอยากเห็นเสียรจังเลยครับโอเคพระวิหารก็จะเหลือเสาแบบที่เห็นใช่ปะลักษณะคล้ายๆกับพระอุโบสถแต่พระอุโบสถเขามีการบูรณะเสาขึ้นไปด้วยนะครับ
ที่อยากหยุดตรงนี้เพราะว่าลักษณะการบูรณะแบบนี้ที่ไม่เห็นหลังคาอาร์ตบอกให้ฟังตั้งแต่พระอุโบสถแล้วว่าข้อเสียคือเราไม่เห็นหลังคาแล้วเพราะว่าอาร์ตคิดว่าเขาไม่รู้ว่าหลังคาเป็นอย่างไรเขาก็เลยไม่สร้างหรืออาจจะไม่พบอุปกรณ์วัสดุที่ใช้ทำหลังคาเหลืออยู่ในการบูรณะนะครับแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระอุโบสถกับพระวิหารมีเจดีย์อยู่ตรงกลางใช่ไหมเราจะเห็นเจดีย์เป็นแบ็กกราวด์ไม่ว่าเราจะถ่ายรูปหรือว่ามาเดินนะครับในพระอุโบสถแล้วก็พระวิหารเนี่ยจะเห็นพระเจดีย์เป็นฉากหลังตลอดเลยครับเสียดายเนาะถ้าพระเจดีย์มียอดเนี่ยอ่านว่าวิวของวัดนี้จะสวยมากๆเลยครับพระวิหารก็ประมาณนี้ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินออกไปดูเจดีย์รายรอบๆแล้วก็ไปดูพระตำหนักกันแม้ที่อาร์ตบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นผู้ปฏิสังขรณ์ใช่ป่ะมีพระตำหนักหลังใหญ่มากๆอยู่ข้างๆเขตพุทธาวาสครับอยากเห็นวังสมัยก่อนที่ประทับสมัยก่อนหรือเปล่าครับเราไปดูที่ประทับกันครับทุกคนครับก่อนที่เราจะออกไปดูนอกเขตพุทธาวาสไปดูที่ประทับเป็นพระตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแบบที่อาร์ตบอกไว้นะครับอาร์ตลืมไปเลยว่าจุดประสงค์ที่อาร์ตรู้จักวัดนี้นะครับก็คือเรื่องของตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ใช่ป่ะอย่างนั้นเรามาคุยกันเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับที่นี่นะครับตอนนี้อาร์ตอยู่อาร์ตบอกโลเคชั่นตัวเองก่อนทุกคนจะได้เข้าใจผังเนาะอาร์ตอยู่หน้าพระวิหารหลักพระเจดีย์และโบสถ์ใช่ป่ะข้างหน้าจะมีต้นโพเห็นไหมครับเนี่ยต้นโพนะครับใต้ต้นโพจะมีศาลปู่โสมด้วยนะครับตำนานปู่โสมเกิดจากอะไรครับเกิดจากที่วัดนี้เป็นวัดหลวงที่อาจเล่าให้ฟังเขาเชื่อกันว่าตอนกรุงแตกเนี่ยใต้พระเจดีย์ครับจะมีกรุซึ่งในกรุที่เขาเอาไปฝังไว้ที่อยู่ในไหเนี่ยนะจะมีทองมีสำริดนะครับรวมถึงถ้วยเคลือบอะไรแบบเนี้ยแต่หลักๆแล้วคือทองนะครับจากการที่เขาเล่ากันว่าใต้ฐานเจดีย์มีทองครับก็เลยมีคนมาขุดทีนี้พอมาขุดเนี่ยเราเจอทองจริงๆด้วยนะกลับไปบ้านไม่กี่วันนะครับเขาก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตทีนี้ก่อนที่เขาจะป่วยและเสียชีวิตเนี่ยเขาเล่าว่าตอนที่เขาเข้ามาลักลอบขุดแล้วก็ขโมยไปนะครับได้ยินเสียงตวาดดังมากๆเลยครับเขาก็เลยบอกว่านั่นน่าจะเป็นเสียงของปู่โสมนะครับพอเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยญาติครับก็เลยมาขอขมาปู่โสมครับแล้วก็สร้างศาลปู่โสมไว้ด้านหน้าด้านซ้ายของพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวเราพาไปไหว้กันด้วยนะครับทีนี้ยังไม่จบครับตำนานนี้จะไม่ดังเลยถ้าไม่มีการตอกย้ำหรือว่าเล่าซ้ำถูกปะตำนานนี้นะครับจะมีพระบรมวงศานุวงศ์สมัยรัตนโกสินทร์องค์นะครับจำชื่อไม่ได้ถ้าพูดชื่อผิดขอโทษนะครับน่าจะชื่อพระองค์พีปะนะครับพระองค์พีเนี่ยเป็นนักแข่งรถนะครับแล้วก็พระองค์เอาที่ตรวจจับโลหะมาวัดนี้ด้วยฮะแล้วก็มาตรวจจับแล้วก็พบว่าน่าจะมีโลหะอยู่ใต้เจดีย์นะครับแต่ว่าก่อนที่จะทำการขุดหรือว่ากำลังวางแผนว่าจะทำการขุดเนี่ยได้ยินเสียงทหารครับเดินรอบเจดีย์เลยนะครับพระองค์ก็เลยไม่ขุดที่นี่ครับเขาก็เลยบอกว่าอันนั้นอาจจะเป็นปู่โสมครับแต่ว่าพระองค์พีบอกว่าเป็นเสียงทหารใช่ไหมเขาก็เลยรวบกันครับเขาก็เลยเข้าใจกันว่าปู่โสมเนี่ยอาจจะเป็นทหารมาก่อนครับยังไงเดี๋ยวอาร์ตพาไปไหว้ศาลปู่โสมไกลๆแล้วกันนะครับไม่กล้าไปเล่าเรื่องนี้ใกล้ๆครับเพราะว่ากลัวอยู่เหมือนกันฮะตอนนี้นะครับอาร์ตเดินย้อนกลับมาหน้าพระอุโบสถจำได้ไหมพระอุโบสถตอนแรกเลยครับที่เราขึ้นไปดูเจดีย์ไปดูเสาทั้ง8ของพระอุโบสถกันครับด้านนี้ครับด้านข้างนะครับก็จะมีศาลของปู่โสมอยู่นะครับซึ่งศาลของปู่โสมเนี่ยจะอยู่ใต้ต้นโพนะครับอาจเข้าไปถ่ายให้ทุกคนดูแล้วใกล้ๆใช่ปะที่นี้นะครับอาจอยากจะบอกว่าตัวตำนานของปู่โสมนะครับก็เลือนหายไปหลังจากองค์เจ้าพีหรือองค์เจ้าพีระจำชื่อไม่ได้จริงๆครับอาจเรียกว่าพระองค์เจ้าพีละกันเนาะ
ที่กลับมามีเรื่องปู่โสมกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าตอนที่ประมาณปีพุทธศักราชที่ 2,500 ครับก็จะมีการบูรณะจากกรมศิลปากรอีกครั้งเป็นการบูรณะใหญ่นะครับเรื่องปู่โสมครับก็เลยกลับมาดังอีกครั้งเพราะว่ากรมศิลปากรก่อนที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดกุดีดาวมีการทำพิธีบวงสรวงปู่โสมตรงต้นโพตรงนี้ตรงต้นโพต้นนี้นั่นเองฮะกราบลาปู่โสมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการอธิษฐานนิดนึงเพราะว่าแอบเชื่ออยู่เหมือนกันนะครับเวลาเรามาวัดนอกเมืองเขตเมืองนะครับวัดในเมืองจะปิด 6 โมงถูกไหมแต่ถ้าเป็นวัดในเขตนอกเมืองนะครับอย่างเช่นวัดกุดีดาวเริ่มพูดผิดอันว่าอันคนพักแล้วปะ เช่นวัดกุดีดาวแบบนี้นะครับก็จะปิด 4 โมงครึ่งนะครับยังไงถ้าใครวางแผนจะมาเนี่ยก็รีบมากันหน่อยนะครับเดินออกจากเขตพุทธาวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับบอกแล้วว่าขอโทษครับเมื่อกี้มีโทรศัพท์มาโอเคเดินออกจากเขตพุทธาวาสเพราะว่าพี่เขาบอกจะปิดประตูแล้วนะครับแต่ว่าเราติดกันอยู่อย่างหนึ่งจำได้ปะเราติดเรื่องพระตำหนักครับพระตำหนักโชคดีมากครับอยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวอาร์ตพาขึ้นไปดูกันขออ่านหน่อยละกันเขาเรียกว่าพระตำหนักกำมันเลียนครับซึ่งเป็นตำหนักที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับเสด็จมาดูการบูรณะวัดนี่แหละนะครับเดี๋ยวอาร์ตถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะต้องเรียบหน่อยมีเวลา5 นาทีไปจุดสุดท้ายแล้วครับที่อาร์ตอยากพาทุกคนมาเช็คอินกันก็คือนี่แหละครับพระตำหนักหลังนี้อาร์ตเข้ามาด้านในได้ด้วยนะครับเวลาเราไปเที่ยวภายในตัวเมืองของอยุธยานะครับเราจะไม่เห็นพระตำหนักอะไรแล้วเพราะว่าตัวพระราชวังไม่เหลือแล้วใช่ไหมครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าภายในพระตำหนักสมัยอยุธยาเป็นยังไงนะครับก็อาศัยการมาดูพระตำหนักที่ยังหลงเหลืออยู่ในวัดต่างๆนั่นเองครับเท่าที่อาร์ตสังเกตอาร์ตเข้าใจว่าน่าจะมีเหลืออยู่2วัดหลักๆเนาะก็คือวัดนี้วัดกุดีดาวที่สมบูรณ์สุดๆไปเลยครับอีกวัดหนึ่งคือวัดเจ้าย่าครับยังไงถ้าใครสนใจสามารถมาเยี่ยมชมกันได้ที่วัดกุดีดาวหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของอาร์ตกันนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพาเดินดูวัดกุดีดาวของอาร์ตในวันนี้ครับเรามาทวนกันอีกทีว่าวัดกุดีดาวเราต้องมาดูอะไรบ้างนะครับมีซุ้มประตูทางเข้าที่เป็นซุ้มโค้งพระอุโบสถครับพระเจดีย์แล้วก็วิหารนะครับพระเจดีย์เนี่ยอย่าลืมดูยอดเจดีย์ที่หักลงมาด้วยนะครับสุดท้ายก่อนออกจากเขตพุทธาวาสอย่าลืมไปไหว้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่อยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถกันด้วยครับใต้ต้นโพนะและสุดท้ายตรงทางออกครับเราเพิ่งเข้าไปกันเมื่อสักครู่นี้เลยก็คือพระตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั่นเองครับหวังว่าทุกคนจะเต็มที่แล้วก็ชื่นชอบกับวัดกุดีดาวกันนะฮะ